วันนี้เกรซพาทุกคนมาเที่ยวเกาะล้านนะคะเกาะล้านเป็นเกาะที่อยู่ใกล้ๆกับพัทยานั่งเรือมาแค่50 นาทีเราจะมาเรียนคำศัพท์หลายๆคำที่เกี่ยวข้องกับเกาะนะคะคำแรกเลยคือเรือนั่นนะคะเรือใหญ่ถ้าใครอยากนั่งเรือ50 นาทีก็นั่งเรือใหญ่แต่ว่าถ้ามีเงินก็นั่งเรือสปีดโบ๊ทได้นะก็จะเร็วกว่าแล้วก็ถ้ามองไปตรงนี้นะคะจะเห็นว่าเราได้มาถึงท่าเรือแล้วท่าเรือคือ harbor เป็นจุดที่เรือมาจอดส่งแล้วก็รับผู้โดยสารคือ passengers ดูสิมีคนตกปลาอยู่ตกปลานะคะนี่คือคนตกปลาไม่ใช่ชาวประมงนะชาวประมงคือคนที่ออกเรือคือ go on a boat trip ออกเรือไปแล้วก็ใช้แห a big net ใช้แหมันเหมือนกับ mesh ตกปลาเนี่ยใช่ไหมแล้วก็จับปลาเป็นคนจับปลามากกว่าไม่ใช่ตกปลานั่นไงคะสปีดโบ๊ทที่พูดถึงแล้วก็ตรงนั้นคือท่าเรือของสปีดโบ๊ทมาไปกันคะไปหาดตาแหวนป่ะคะหาดตาแหวนต้องไปขึ้นรถใหญ่อ๋อได้บ้านโอเคได้ค่ะนี่2 แถวนะคะเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวหาดกันของบัตร1 ใบอันนี้ของผมใช่ไหมใช่ครับอันนี้คันหนึ่งอันนี้คันหนึ่งครับโอเคคันหนึ่งเวลามาถึงท่าเรือก็มีตัวเลือกเยอะนะคะเช่ามอเตอร์ไซค์นั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างหรือว่านั่ง2 แถวนี้ดีมากเลยนะคะสะดวกสบายเร็วแล้วก็ถูกด้วยนี่คือรถ2 แถวค่ะ How often does the boat come พูดยังไงคะภาษาไทยก็พูดได้หลายอย่างนะคะเรือมาบ่อยขนาดไหนหรือว่าที่เกรซชอบพูดคือเรือมาทุกกี่นาทีหรือว่ามีเรือทุกกี่นาทีหลังจากลงจากรถ2 แถวแล้วเราจะมาถึงที่หาดตาแหวนแต่ว่าถ้าเราไม่อยากเจอคนเยอะๆไม่อยากเห็นคนเยอะๆก็เดินต่อไปประมาณ15 นาทีจะมาถึงอีกหาดหนึ่งที่เล็กๆแล้วก็มีคนไม่เยอะค่ะเมนูอาหารวันนี้คือปลาหมึกทอดกระเทียมดูสิคะดูสิน้ำมันเยิ้มเลย when something is dripping with oil you can say น้ำมันเยิ้มน้ำมัน oil เยิ้ม like dripping with oil น้ำมันเยิ้มในเกาะนี้ก็จะมีบ้านพักเยอะมากนะคะถ้าเห็นด้านซ้ายมือตรงนี้เห็นไหมมีบ้านพักต่างๆที่ถ้าอยากจะมาพักก็สามารถพักได้แบบ
รายวัน หรือว่ารายเดือนก็ได้ อากาศร้อนๆแบบนี้ต้องกินมะพร้าวค่ะมะพร้าวลูกนี้หวานหวานหวานสดชื่น very refreshing กิจกรรมที่สนุกบนเกาะล้านที่สามารถทำได้ก็คือนั่ง Banana Boat นะคะหรือว่านั่งเจ็ตสกีแล้วก็มาเช่าห่วงยางนะคะห่วงยางคือเหมือนกับทูบสำหรับคนที่ว่ายน้ำไม่เป็นเสื้อชูชีพช่วยให้เวลาตกน้ำแล้วไม่จมน้ำเรือกำลังจะออกจากท่าเรือนะคะตอนนี้คนขับเรือกำลังบีบแตรปี๊ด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 ให้คนรีบขึ้นเรือเร็วสุดท้ายนี้เรสอยากจะพูดถึงคำว่า island ภาษาไทยคือเกาะเป็น low tone ไม่ใช่เกาะไม่ใช่เกาะไม่ใช่ KOH หรือว่า KO แต่ว่าเกาะ short and low เกาะล้านเกาะเต่าเกาะช้างข้าวเหนียวหมูเส้นมั้งไม่แน่ใจว่าเรียกอะไรอร่อยนุ่มมากข้าวเหนียวนุ่มมากป้าคะอร่อยมากเลยเอาอะไรได้รอลูกใช่ค่ะจิบหนึ่งค่ะวิดีโอนี้จบเพียงเท่านี้นะคะหวังว่าทุกคนจะชอบวิดีโอนี้แล้วก็กดไลค์แล้วเราจะเจอกันในวิดีโอถัดไปนะคะบ๊ายบาย